สุดนี้ผู้นำของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ออกประกาศเตือนทางการของอิสราเอลรวมไปถึงกองทัพอิสราเอลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีเป้าหมายในการโจมตีนะคะฮัสซันนัสลุนซอผู้นำฮิสบอลเลาะห์เนี่ยบอกว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าทางการของอิสราเอลต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายหวาดกลัวเพราะว่าอิสราเอลรู้ดีว่าไม่มีพื้นที่ไหนที่จะปลอดภัยจากขีปนาวุธแล้วก็โดรนของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์แล้วก็การโจมตีของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยวันนี้ข้อพิสูจน์สำคัญคือโดรนของฮิสบอลเลาะห์นั้นเนี่ยสามารถระบุเป้าหมายหรือว่าพื้นที่หรือการเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้นะคะอาจจะมีการส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปที่ดินแดนอิสราเอลขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ากองกำลังอิสราเอลนั้นเริ่มปฏิบัติการโจมตีเลบานอนแม้กระทั่งเรื่องของการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนั้นวิธีทางเดียวก็คือทางการของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นพร้อมที่จะตอบโต้เต็มรูปแบบขณะที่อิบราฮิม มุสซาวีสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะคะบอกว่าแม้ว่าทางกลุ่มเนี่ยไม่ต้องการที่จะมีการปฏิบัติการตอบโต้หรือว่าโจมตีเต็มรูปแบบกับอิสราเอลแต่ว่าเมื่อถึงเวลาคับขันหรือว่าถึงเวลาที่ถูกโจมตีนั้นเขาก็พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะเต็มที่เสมอในการที่จะโจมตีกลับไปที่ทางการอิสราเอลค่ะก็ก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยฮิสบอลเลาะห์นั้นเนี่ยก็เอามาให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยส่งโดรนเนี่ยเข้าไปถ่ายภาพจุดสำคัญเนี่ยมาร์กตำแหน่งไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่แหละทางด้านในส่วนของผู้นำฮิสบอลเลาะห์นั้นก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะเจอหนักก็จัดมาเราก็พร้อมทีนี้นะครับกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าผู้บัญชาการกองทัพภาคเหนือและก็เจ้ากรมยุทธการก็ร่วมประชุมประเมินสถานการณ์การสู้รบและก็เห็นชอบแผนการส่งกำลังทหารเนี่ยเข้าไปสู่เลบานอนโดยตรงนะครับซึ่งเป็นที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์นอกจากนี้ผู้นำเหล่าทัพอิสราเอลยังอนุมัติเร่งแผนเตรียมความพร้อมทางทหารที่ประจำการอยู่ภาคเหนือสำหรับปฏิบัติการบุกเลบานอนอีกด้วยความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนั้นตกอยู่ภายใต้การโจมตีของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่สงครามปราบปรามฮามาสนั้นเริ่มต้นขึ้น7 ตุลาคมปี 2566ตลอด8 เดือนที่ผ่านมาอิสราเอลย้ำว่าการปล่อยให้กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ใช้พื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนในการโจมตีอิสราเอลเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้และจะต้องมีการใช้มาตรการทางทหารหากวิธีเกิดด้านการทูตนั้นไม่สามารถยุติปัญหานี้ได้ในขณะที่ทางด้านอิสราเอลแคทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลออกมาเตือนนะครับบอกว่าหากเกิดสงครามเต็มรูปแบบกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เลบานอนจะเป็นฝ่ายที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนนั้นเนี่ยก็กำลังสร้างความกังวลให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐล่าสุดนั้นเนี่ยครับส่งเอมอสฮอสไตน์ทีมงานของโจไบเดนเป็นทูตนะครับทูตตะวันออกกลางไปยังอิสราเอลแล้วก็เลบานอนเพื่อไปเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายนั้นยุติความขัดแย้งนะฮะคือไบเดนนั้นเนี่ยตอนนี้สหรัฐเองหวั่นว่าจะถูกลากเข้าสู่สมรภูมิรบระหว่างอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์ซึ่งไบเดนนั้นไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกานั้นเคยออกมาประเมินนะครับว่าถ้าอิสราเอลรบกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นเนี่ยอิสราเอลเนี่ยมีโอกาสสูญเสียมากนะเขาบอกว่าฮิสบอลเลาะห์นั้นมีศักยภาพสูงกว่าฮามาสเนี่ยหลายเท่าตัวและมีขีปนาวุธพิสัยไกลมีอาวุธสำคัญเนี่ยที่จะตอบโต้อิสราเอลเนี่ยได้หนักกว่ากลุ่มฮามาสหลายเท่าตัวด้วยกันครับขณะที่มีการสืบสวนสอบสวนนะคะการดำเนินการเนี่ยโดยคณะกรรมการอิสระนะคะที่ชื่อว่านาวีพิทเล่ประธานคณะกรรมการสอบสวนอิสระระหว่างประเทศเนี่ยได้มีการยื่นรายงานให้กับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยบอกว่าจากการที่อิสราเอลหรือว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมีการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยปรากฏว่ามันมีหลักฐานชัดเจนว่าการกระทำนั้นอิสราเอลต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าการโจมตีเข้าไปเนี่ยมันชัดเจนทั้งเรื่องของการทำลายล้างหรือว่าการโจมตีเข้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนการใช้ความอดอยากเป็นวิธีการทำสงครามการบังคับย้ายถิ่นฐานในรายงานระบุว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยมีการปฏิบัติการในฉนวนกาซามีการบังคับย้ายประชากรเกือบทั้งหมดไปไว้ในกรงเล็กๆที่ไม่ปลอดภัยและก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้มีการใช้อาวุธหนักในพื้นที่ที่มีประชากรอย่างหนาแน่นโดยเจตนาโจมตีพลเรือนโดยตรงขณะเดียวกันยังสรุปด้วยว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือรูปแบบเฉพาะความรุนแรงทางเพศตรงนี้ถือเป็นกระบวนการในการปฏิบัติการของกองกำลังอิสราเอลโดยทางการของคณะกรรมการอิสระเนี่ยพบว่ากองกำลังอิสราเอลก่อความรุนแรงทางเพศคือจุดประสงค์เพื่อทำให้ชุมชนปาเลสไตน์อับอายและก็อยู่ภายใต้บังคับบัญชามากขึ้นและผู้หญิงชาวปาเลสไตน์นั้นตกเป็นเป้าหมายตกอยู่ภายใต้ความรุนแรงแล้วก็การคุกคามทางเพศ
ขณะที่มีการนำเสนออีกฝ่ายหนึ่งก็คือกลุ่มฮามาสนะคะทางด้านของคณะกรรมการอิสระเนี่ยบอกว่ากลุ่มฮามาสแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทางปาเลสไตน์นั้นก็มีการก่ออาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้นคือวันที่ 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโจมตีทางใต้ของอิสราเอลจงใจโจมตีพลเรือนแต่ว่าเรื่องของความรุนแรงทางเพศนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างอิสระขณะเดียวกันค่ะนาวิพิตเล่เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆตอนนี้กองทัพอิสราเอลเนี่ยปฏิเสธไม่ให้เข้าไปถึงในฉนวนกาซารวมไปถึงยังไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของรายละเอียดอย่างชัดเจนได้เพราะว่าทางการอิสราเอลนั้นกันไม่ให้เข้าไปค่ะครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นใกล้ๆกับบ้านเราบ้างพื้นที่ทะเลจีนใต้ยังเป็นจุดร้อนแรงทีเดียวนะครับล่าสุดนั้นพลเอกโรเมโอบรอเนอร์นะฮะผู้บัญชาการกองทัพฟิลิปปินส์ได้ออกมากล่าวหาหน่วยยามฝั่งของจีนว่าขับเรือพุ่งชนเรือของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ก่อนที่จะบุกขึ้นไปบนเรือพร้อมทั้งอาวุธดาบหอกมีดและยึดอาวุธของฟิลิปปินส์เนี่ยครับทำให้ทหารฟิลิปปินส์นั้นต้องต่อสู้ขับไล่กับเจ้าหน้าที่จีนด้วยมือเปล่านี่ฮะนี่คลิปที่มีการนำมาเผยแพร่คุณผู้ชมครับเหตุปะทะกันดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่เรือของกองทัพและหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ขนส่งเสบียงไปให้ทหารที่ประจำการบนสันดอนโทมัสที่2ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลนะครับทางด้านนายพลบรอเนอร์บอกว่าเขาเห็นภาพเหตุการณ์จากคลิปวิดีโอแล้วโดยนี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพฟิลิปปินส์เห็นหน่วยยามฝั่งของจีนใช้อาวุธแบบนี้ในทะเลจีนใต้ขณะที่ภาพจากคลิปนั้นแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่จีนนั้นเนี่ยชี้มีดไปทางทหารของฟิลิปปินส์เพื่อข่มขู่นอกจากนั้นยังยึดปืนทุบทำลายข้าวของรวมถึงมอเตอร์และเจาะเรือยางนะครับทางด้านพลเอกบรอเนอร์บอกว่าเหตุการณ์นี้เข้าข่ายเป็นการกระทำเยี่ยงโจรสลัดพวกเขาไม่มีสิทธิ์หรืออำนาจตามกฎหมายที่จะบุกขึ้นจี้ทหารเราและทำลายเรือฟิลิปปินส์ที่กำลังปฏิบัติภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตัวเองนายพลท่านนี้ระบุว่ามีทหารฟิลิปปินส์นายหนึ่งเสียนิ้วหัวแม่มือไปตอนที่เรือหน่วยยามฝั่งของจีนนั้นพุ่งเข้าชนนะครับด้านหลินเจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดบอกว่าเจ้าหน้าที่ของพวกเขาพยายามขัดขวางการส่งเสบียงอันผิดกฎหมายและไม่ได้ใช้มาตรการใดๆโดยตรงต่อทหารฟิลิปปินส์มาตรการตามกฎหมายที่หน่วยยามฝั่งจีนใช้ณขณะนี้เป็นมืออาชีพและมีความอดทนอดกลั้นครับขณะเดียวกันนะคะที่ทางการฟิลิปปินส์นะคะมีการออกแถลงการณ์นะคะว่ารองประธานาธิบดีซาร่าดูเตเต้มีการยื่นหนังสือในการลาออกจากการร่วมรัฐบาลรวมไปถึงการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่าตัวเธอนั้นยังคงอยู่ในตำแหน่งรองผู้นำฟิลิปปินส์ต่อไปคือหลายคนก็มีการคาดการณ์ว่ามีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของมาโกสจูเนียร์แล้วก็ซาร่านั้นยืนยันตลอดว่าไม่เคยมีความขัดแย้งหรือว่ามีความบาดหมางส่วนตัวต่อกันแต่มีอีกกระแสหนึ่งมองว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีจุดยืนที่ไม่ตรงกันไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้นะคะหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีคำกล่าวเนี่ยจากทางด้านของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาของผู้นำฟิลิปปินส์เนี่ยมีการพูดถึงทัศนคติเชิงลบต่อบิดาของซาร่าดูเตเต้ค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ